สวัสดีครับพี่Channel ครับวันนี้อยู่กับ VGN F2 Master GT ครับซึ่งเป็นตัวท็อปสุดนะครับแล้วก็ใช้เซ็นเซอร์เป็น3955แล้วนะครับคือ VGN กับพวก ADK เขาจะเครือเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอีกแบรนด์หนึ่งเป็นสเปคอะไรอีกแบรนด์หนึ่งก็จะตามมานะครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันเป็นสีพิเศษเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่าเป็นสีอะไรซึ่งคลิปนี้ครับเอาจริงๆอยากให้เพื่อนๆตั้งใจดูมากนะครับว่าทำไมผมถึงเชียร์ F2 มาตลอดเพราะว่ามา F2 ตัวเก่าคือตัวเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆตามช่องเรานะจะรู้ว่าผมเชียร์ตัวนี้มากคือมันเป็นเมาส์ที่ราคาดีมากประสิทธิภาพดีมากรูปทรงดีมากนะครับแล้วก็ตอนนี้มันมีการอัปเกรดเรื่องของสเปคแล้วจะมาเล่าให้ฟังว่ามันยังคงน่าใช้เหมือนเดิมไหมสิ่งแรกที่ผมอยากให้ดูครับคือ F2 ตัวเก่านะครับที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับผมก็ใช้มาตลอดถ้าเกิดจะนับเป็นชั่วโมงอ่ะผมคิดว่านับไม่ถูกแล้วแต่คิดว่า300ชั่วโมงอัพนะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูสภาพเขาก่อน300ชั่วโมงกว่าๆสภาพเป็นยังไงนะครับอันนี้คือความกังจากการใช้งานจริงนะคือสิ่งที่ไปก่อนคือฟีดเมาส์ครับใช้ไปเรื่อยๆฟีดเมาส์มันจะเริ่มหลุดนะครับอันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นฟีดดอทมาส่วนอื่นๆยังดีอยู่นะครับสวิตช์ยังคงมีความดิดเด้งดีอยู่ไม่เบิ้ลนะครับอันนี้จริงๆไม่เบิ้ลนะครับแต่สิ่งที่ไปก่อนก็คือฟีดเมาส์นะครับของผมฟีดเมาส์ไปก่อนนั่นแหละครับผมชอบเจ้า F2 ตัวนี้มากนะครับหรือว่าใครที่ดูรีวิวของผมแล้วไปซื้อตามนะครับลองคอมเมนต์มาหน่อยว่ามันยังโอเคอยู่ไหมแล้วก็นี่คือหน้าตาของเจ้า Master GT ครับเป็นสีพิเศษด้วยนะครับเขาเรียกว่าสี Racing Green นะครับมันจะเป็นพลาสติกใสนะครับเราจะเห็นข้างในเนี่ยอันนี้เป็นแบตนะครับนี่ด้านล่างนะครับก็สวยมากนะครับสิ่งที่น่าผิดหวังก็คือเขาให้ตัวรับแบบนาโนแบบนี้มานะครับซึ่ง ATK เขาก็เป็นตัวรับ 8K ตัวใหญ่ๆแล้วใช่ปะ VGN เมาส์ระดับท็อปสุดแล้ว3955แต่ก็ยังให้ตัวรับแบบนี้มาก็น่าแปลกใจพอสมควรนอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับใส่เคเบิลแล้วก็ฟีดสำรองอีก1ชุดนะครับสังเกตว่าจะไม่มีกริปเทปนะครับเพราะว่า ATK เนี่ยเขามีกริปเทปแต่ VGN ไม่ให้กริปเทปมาอย่างแรกพาไปดูเรื่องของน้ำหนักก่อนนะครับช่างจริงนะครับ55.8 นะครับส่วนตัวเก่าอยู่ที่50.8 อันนี้แปลกใจมากนะครับตัวนี้หนักกว่าตัวเก่า5 กรัมนะครับซึ่งตามสเปคเท่าที่ผมดูเขาใช้แบตเท่ากันนะครับอันนี้เขาเอาไอ้ที่เก็บตัวรับออกนะครับเวอร์ชันใหม่เอาที่เก็บตัวรับออกเปลี่ยนเป็นฟีดใหญ่สิ่งนี้ก็ไม่น่าจะทำให้น้ำหนักต่างกันถึง5 กรัมนะเพราะว่า5 กรัมสำหรับผมถือว่าเยอะนะครับอันนี้ก็แปลกใจพอสมควรนะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้หนักขึ้นน่าจะเป็นเรื่องของเปลือกเรื่องของวัสดุเพราะว่าอันเนี้ยเขาใช้เป็นพลาสติกใสอันนี้มันเป็นพลาสติกทึบอาจจะเกี่ยวเรื่องของความหนาของตัวพลาสติกอันนี้อาจจะมีความหนากว่านะครับเริ่มจากสีก่อนคือตัว Master GT น่าจะมีสีขาวตัวนี้ Racing Green นะครับแล้วก็จะมีสีดำชมพูแล้วก็อีกสีหนึ่งน่าจะเป็นสีขาวนะอันนี้เรื่องสีผมไม่แน่ใจนะครับพื้นผิวก็ยังคงมีความฝืดเหมือนเดิมครับเขาบอกว่าเขาใช้เทคโนโลยีการเคลือบผิวแบบใหม่นะครับก็ไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างอะไรจากตัวเก่ายังคงมีความฝืดเหมือนเดิมนะครับเรื่องนี้สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมชอบ F2 มากคือเรื่องของรูปทรงนะครับเขาจะเป็นเมาส์แบนๆหน่อยไม่ใช่หน้าต่ำท้ายโด่งนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นทรงสมมาตรแหละนะครับแล้วก็มีความกว้างตรงกลางกว้างด้านท้ายบานออกนะครับรองรับอุ้งมือเราได้ดีมากแล้วก็ไฮไลท์สำคัญคือด้านหน้าจะมีความต่ำมากนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าไปยิ่งจุดคลิกมันต่ำเท่าไหร่ผมมีความรู้สึกว่ามันจะทำให้เราเล็งได้เป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็เวลาวางทาบนิ้วไปจะมีความสบายมากขึ้นนะครับมันจะเป็นทรงที่มีความธรรมชาติหน่อยๆนิ้วเราจะมีความใกล้ๆกับแผ่นรองเมาส์ครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชอบมากแล้วก็รูปทรงที่แนะนำนะครับแนะนำให้จับอย่างแรกเลยคือฟิงเกอร์ทิปนะครับฟิงเกอร์ทิปเนี่ยมือคนใหญ่ๆแบบผมเนี่ยจับแล้วค่อนข้างเข้ามือสบายมากเพราะว่าส่วนบริเวณด้านหลังครับเขาไม่นูนมากนะครับจับฟิงเกอร์ทิปโอเคมากอีกอย่างหนึ่งคือรีแลกซ์คอนะครับรีแลกซ์คอเนี่ยดีมากเพราะว่าตรงกลางมันจะมีความเว้าเข้าไปหน่อยนะครับเวลาทาบนิ้วไปมือเราจะจิกได้โอเคพอสมควรนะครับรีแลกซ์คอก็ดีครับเรื่องของการจับผมแนะนำ2ท่านี้นะครับใครที่จับรีแลกซ์คอหรือฟิงเกอร์ทิปตัวนี้เข้ามือแน่นอนถ้าเกิดเปรียบเทียบกับรูปทรงครับผมขอเอาโซระ VT มาเปรียบเทียบแล้วกันเพราะว่าด้านหน้ามันมีความต่ำพอๆกันนะครับดูภาพจากโรเชฟก่อนนะครับสังเกตว่าเจ้า F2 มีความใหญ่กว่านั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีความกว้างกว่านะครับแล้วก็เจ้าโซลาร์เนี่ยเขาจะเป็นหน้าต่ำท้ายโด่งนะครับสังเกตส่วนด้านหน้าของ F2 นะมันจะมีความเตี้ยๆในส่วนของสวิตช์คลิกจะมีความต่ำเท่า F2 เลยแต่บริเวณเกือบจะถึงกลางเมาส์มันจะมีความนูนโด่งขึ้นมานะครับแสดงว่ามันไม่ใช่ทรงหน้าต่ำท้ายโด่งนะเพียงแต่ว่าจุดคลิกมันต่ำนั่นเองนะครับดูด้านบนนะครับแล้วก็ไฮไลท์คือด้านหน้านะครับด้านหน้าจะมีความต่ำเท่ากัน2ตัวนี้ด้านหน้าต่ำเท่ากันแต่ตรงกลางครับ
เจ้า F2 จะมีความกว้างกว่าพอสมควรก็จะมีความนิ่งมีความมั่นคงที่ดีกว่าอีกตัวนึงผมขอเปรียบเทียบกับ ATK F1 นะครับหรือว่าจะเป็นทรง Viper Mini หรือว่าจะเป็นทรง Hitscan Hyperlight นะครับดูภาพจากโรเชฟก่อนนะครับสังเกตว่าเจ้า F1 จะมีความเล็กกว่านิดนึงนะครับแต่โดยรวมมันจะเป็นเมาส์ที่ออกแนวแบนๆหน่อยด้านหน้าต่ำๆหน่อยนะครับคือเจ้า F2 จะมีความใหญ่กว่า F1 นะครับแต่ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับ Viper F2 จะมีความเล็กกว่า Viper ก็ถ้าแนะนำนะถ้าเกิดใครเคยใช้ F1 มาก่อนแล้วอยากจะได้เมาส์ที่มันมีความมั่นคงมีความกว้างบริเวณฐานมากกว่าคิดว่า F2 น่าจะเป็นคำตอบการเชื่อมต่อนะครับอันนี้สามารถใช้บลูทูธได้นะครับแล้วก็สัญญาณ 2.4 เฮิรตซ์ครับเรื่องของเซนเซอร์อย่างที่บอกตัวนี้ใช้เป็น 3955 Extreme เลยนะครับก็จะสเปคเหมือนกับเมาส์ของ ATK ที่ใช้ 3955 นั่นแหละตัวเดียวกันนะครับตัวประมวลผล MCU ก็ใช้เป็น 54L15 นะครับแล้วก็แบตให้มา500มิลลิแอมป์นะครับตามข้อมูลนะครับเพิ่งเลท 1,000 ใช้งานได้ที่ประมาณ333ชั่วโมงครับแน่นอนครับตัวใหม่ใช้เซนเซอร์เวอร์ชันใหม่กว่านะครับก็จะมีประสิทธิภาพความสามารถที่มากกว่าตัวเก่าเรื่องของ DPI สูงสุดเรื่องของค่า IPS ค่าความเร่งนะครับตัวนี้ก็จะดีกว่าแต่เอาจริงๆนะการที่เอาไปเล่นจริงๆผมอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีความแตกต่างจนเรารู้สึกได้ขนาดนั้นนะครับตัวนี้ตามข้อมูลมันดีกว่าก็จริงนะครับแต่ตัวนี้เล่นมามันก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นตัวเลขที่เราอาจจะพิสูจน์ไม่ได้ครับอาจจะต้องใช้เครื่องมือบางอย่างในเชิงลึกนะครับเพื่อทำการพิสูจน์เรื่องของค่าความหน่วงต่างๆแต่ตัวนี้เอาจริงๆมันก็อาจจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าในเรื่องของเวลาใช้โหมดพวกโหมด God Mode อันนี้เขาเรียกว่า God Mode นะอาจจะมีค่า IPS 22,000 ที่อาจจะมากกว่าตัวนี้อะไรประมาณนี้เซนเซอร์มันรองรับความสามารถโหดๆได้เยอะกว่าหรือว่าอาจจะประหยัดพลังงานมากขึ้นอาจจะอ่านกับแผ่นกระจกได้ดีกว่าตัวเก่าอะไรประมาณนี้แล้วก็เวอร์ชันนี้นะครับเวอร์ชัน Master GT เวอร์ชันท็อปสุดเขาจะรองรับเทคโนโลยี Fast Charge ด้วยนะครับตามข้อมูลชาร์จ1นาทีใช้งานได้10ชั่วโมงอันนี้ว้าวมากเรื่องของสวิตช์คลิกนะครับแต่ละรุ่นเนี่ยเขาจะใช้สวิตช์แตกต่างกันนะครับแต่เรามารีวิวตัว Master GT ตัวนี้ใช้เป็น K Optical นะครับแต่เขาก็จะเขียนว่า VGN ไว้แหละแต่มันเป็น K Optical นะครับแล้วก็เขาทำการคัสตอมร่วมมือกับ VGN นะครับตัวนี้ตามสเปคนะครับรองรับการคลิกที่160ล้านครั้งซึ่งก็เยอะเวอร์เลยขอไว้ไปดูการตั้งค่าแป๊บนึงนะครับหน้าแรกเป็น Remap ปุ่มนะครับไม่มีอะไรครับ DPI สูงสุดอยู่ที่ 50,000 ครับเพราะว่าใช้เป็น 3955 นะครับ Performance ครับพุ่งเรียกสูงสุดที่ 8,000 นะครับ Liberty สามารถปรับเพิ่มได้ทีละ 0.1 ครับสูงสุดอยู่ที่ 1.7 ครับแล้วก็ข้ามไปตรงนี้ครับ Super God Device Speed Competitive Firmware พูดง่ายๆคือใช้งานเซ็นเซอร์ประสิทธิภาพสูงขึ้นแต่ก็จะกินแบตมากขึ้นนะครับแต่มีสูงกว่านั้นนะครับคือ FPS Frame Rate ตรงนี้ครับถ้าเกิดเราติ๊กนะครับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจะสแกนกับแผ่นของเมาส์ 22,000 ครั้งต่อวินาทีครับซึ่งสเปคนี้นะครับมันจะเหมือนของ Sora VT ครับตัวนี้เข้าใจว่าเซ็นเซอร์มีความสามารถใกล้ๆกันอันนี้ก็ต้องชม VGN นะครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าของ ATK ทำได้หรือยังนะแต่ VGN ตามข้อมูลเขาลงมาแบบนี้นะครับซึ่งก็ถ้าเกิดเปิด2อันพร้อมกันนะครับจะกินแบตขั้นสุดเลยแต่ตัวเมาส์ก็อาจจะมีค่าการส่งสัญญาณที่ดีที่สุดนะครับอันนี้ก็ต้องลองเปิดแล้วลองไปเล่นดูว่ามันแตกต่างกันไหมนะผลเลทสูงสุดที่ 8,000 นะครับเหมือนเดิมนะครับไม่ได้แนะนำให้ใช้นะครับแค่พิสูจน์ว่ามันปรับ 8,000 ได้โอเคครับความรู้สึกในการใช้งานครับ F2 ก็ยังคงเป็น F2 เหมือนเดิมครับเป็นทรงที่ผมโคตรชอบเลยมันง่ายดีมันแบบนึกอะไรไม่ออกบอก F2 ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับคือถ้าเกิดเราอยากจะเล่นเกมนะครับเราไม่รู้จะใช้เมาส์อะไรผมมักจะหยิบ F2 มาเสมอครับเพราะว่ามันเป็นทรงที่จับง่ายนะครับด้านหน้าต่ำนะครับรู้สึกว่ามือเรามันจะมีความสบายๆอย่างที่ผมบอกมันเหมาะกับพวกฟิงเกอร์ทิปหรือว่าพวกรีแลกซ์คลอที่แบบไม่ต้องซีเรียสกับมือมากจับแล้วไม่รู้สึกเมื่อยมือผมคิดว่า F2 คือคำตอบเลยแล้วก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตัวเก่าผมชอบมากกับการที่เอาที่เก็บตัวรับออกไปเปลี่ยนเป็นฟีดผืนใหญ่อันนี้โอเคมากๆแต่น้ำหนักมันเพิ่มขึ้น5 กรัมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสีอื่นจะหนักเท่านี้ไหมนะครับเพราะว่าอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นวัสดุพิเศษมันเป็นพลาสติกใสอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดเป็นสีดำหรือสีขาวมันจะเบากว่านี้ไหมแต่ตัวนี้นะครับหนักกว่าตัวนี้5 กรัมนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สร้างความสงสัยเหมือนกันนะครับแต่เดานะอาจจะเป็นเรื่องของวัสดุแหละเพราะว่าแบตเท่ากันนะครับแล้วก็ตัวนี้มันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเพียบเลยมีเทคโนโลยี Fast Charge นะครับชาร์จ1นาทีใช้งานได้10ชั่วโมงแล้วก็เซ็นเซอร์3955ก็ถือว่าเป็นเซ็นเซอร์ระดับท็อปที่สุดในปัจจุบันนะครับก็ตอนนี้อยู่ในเมาส์ตัวนี้แล้วอีกเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็ผมอยากจะเชียร์มาตลอดก็คือเรื่องของราคานะครับเอาจริงๆนะเขาสามารถขายราคาแพงกว่านี้ได้นะครับแต่เท่าที่ผมเจอเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ1,000 ปลายๆ 2,000 ต้นๆซึ่งเป็นราคาที่ดีมากๆ
คือเราจ่ายราคาพันปลาย2,000ต้นๆน่ะเราได้3955ได้เมาส์ที่หน้าตาแบบนี้เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเพียบเลยแล้วก็ยังคงเป็นทรงที่จับง่ายเสมอนะครับก็ถ้าเกิดใครเคยใช้ F2 มาก่อนก็น่าจะรู้ความสามารถของเขานะครับตัวนี้ถามว่าถ้าเกิดมีตัวเก่าควรจะอัปเกรดไหมผมคิดว่าอาจจะยังไม่ต้องอัปเกรดก็ได้นะครับเพราะว่าประสิทธิภาพผมคิดว่าเราอาจจะแยกไม่ออกนะครับแต่เอาจริงๆนะครับตัวนี้มันดีกว่าแหละแต่ตัวนี้ก็ยังคงไม่น่าเกลียดอ่ะก็ยังคงใช้งานเล่นได้เหมือนเดิมอ่ะแต่ถ้าเกิดใครอยากถามหาความสุดผมคิดว่า Master GT ก็น่าเสียตังค์แหละเพราะว่ามันราคามันไม่ได้แรงอ่ะมันเป็นราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายนะเหมือนเดิมครับผมทิ้งช่องทางการสั่งซื้อทุกร้านไว้แล้วนะครับก็ไปสอยกันละกันยังยืนยันคำเดิมนะครับเป็นเมาส์ที่ควรจะมีติดบ้านไว้นะครับหลังละ1ตัวนะครับอันนี้พูดจริงๆเพราะว่ามันคุ้มมากๆนะครับตัวนี้300ชั่วโมงพิสูจน์มาแล้วนะครับสังเกตความกลางได้นะครับตัวนี้ใช้งานจริงนะครับตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะตามรุ่นพี่ไปนะครับประมาณนี้คิดไงกับเมาส์ตัวนี้ครับพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย